ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนเด็กๆพิวโตมากับความเชื่อที่ว่าคนคนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จได้มันเป็นเพราะว่าเขาบ้านรวยมันเป็นเพราะว่าเขาโชคดีแต่ตอนเนี้ยพิวถึงรู้ว่าความเชื่อเราเนี่ยมันเป็นความเชื่อที่ผิดมากๆด้วยความที่ตอนเราเด็กๆไม่ว่าใครจะพูดอะไรคือเราเชื่อหมดเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตอนที่เรายังเด็กคลื่นสมองของเรามันอยู่ในคลื่นเตต้าซึ่งเป็นคลื่นที่ทำให้เราเปิดรับทุกอย่างโดยที่ไม่มีฟิลเตอร์มันเป็นเหมือนช่วงเวลาในชีวิตเราที่เราไม่ถามว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่เราเชื่อเลยแล้วก็เชื่อ 100% ด้วยคือมันฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของเรามันเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ถูกเซตมาจากโรงงานแล้วพอมันเป็นความเชื่อที่ถูกฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกเวลาที่เราจะเปลี่ยนมันเลยมีปัญหามากๆเพราะมันเป็นความเชื่อที่เปลี่ยนยากที่สุดในบรรดาความเชื่อทั้งหมดแต่ข่าวดีที่ยูจะบอกกับทุกคนก็คือไม่ว่าความเชื่อเก่าของเราจะเป็นอะไรชุดลังเราไม่ให้เจริญก้าวหน้ามากแค่ไหนเราทุกคนสามารถรีไวด์สมองของตัวเองใหม่ได้โดยการเขียนความเชื่อใหม่ทับลงไปในความเชื่อเดิมตอนนี้พอเราโตแล้วสมองเรามีฟิลเตอร์แล้วพิวก็ย้อนกลับไปคิดความเชื่อเด็กๆที่พิวเคยเชื่อคือพิวงงมากว่าทำไมมันไม่มีอะไรจริงเลยวันนี้พิวก็เลยอยากจะมาแชร์ความเชื่อผิดๆ4อย่างที่พิวเคยเชื่อในตอนเด็กนะคะแล้วก็ตอนนี้พิวไม่เชื่ออีกแล้วอย่างแรกเลยคือยิ่งประหยัดยิ่งรวยคือพิวบอกเลยนะว่าพิวเหมือนโตมากับความคิดเนี่ยต้องประหยัดเงินนะอย่าใช้เงินนะตอนนี้ที่พิวโตแล้วแล้วพิวก็มานั่งคิดคือพิวรู้สึกว่าการใช้เงินมันไม่ได้ผิดแต่ว่าการใช้เงินเกินตัวมันคือสิ่งที่ผิดการประหยัดก็ไม่ได้ผิดแต่การที่เราประหยัดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ทำให้เรารวยคนที่เขารวยจริงๆเขาไม่ได้รวยเพราะว่าเขาประหยัดแต่เขารวยเพราะว่า1เขาใช้เงินเป็น2เขารู้จักหาเงินเพิ่มดังนั้นสิ่งที่พี่อยากจะบอกกับทุกคนก็คืออย่าไปกลัวการใช้เงินโดยเฉพาะการใช้เงินที่มันเป็นการใช้เงินกับตัวของเราเองเรายิ่งไม่ต้องไปกลัวมันเลยคือมันไม่มีอะไรคุ้มค่าไปกว่าการที่เราใช้เงินกับตัวเองอีกแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่มีวันขาดทุนบางครั้งเรารู้สึกว่าโอ๊ยค่าหนังสือแพงจังค่าฟิตเนสแพงจังค่าเสื้อผ้าแพงจังทุกคนอย่าลืมว่าสิ่งที่เราซื้อมันไม่ใช่ตัวสิ่งของแต่มันคือสิ่งที่เราได้รับจากมันไม่ว่าจะเป็นความรู้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจที่เราได้จากเงินที่เราเสียไปพอทุกคนมีความรู้พอทุกคนมีความสามารถทุกคนก็สามารถเอาความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดหาเงินเอาไปต่อยอดพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคือพิวไปฟังพอดแคสต์คนที่เขาประสบความสำเร็จเยอะมากๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันคืออะไรรู้ปะคือไม่มีใครมีรายได้ทางเดียวคือเขามี source of income มากกว่า1ทางเพราะว่าเขารู้ว่าการที่เขาประหยัดมันไม่ได้ทำให้เขารวยแต่การที่เขารู้จักหาเงินเพิ่มมันคือวิธีที่ทำให้เขารวยทุกคนลองคิดดูนะว่าเวลาเราคุมค่าใช้จ่ายเราคุมได้ว่าโอเคเดือนนี้ห้ามใช้เกิน 1,000 บาทนะเดือนนี้ห้ามใช้เกิน 5,000 บาทนะแต่รายได้มีใครมาบอกเราได้ปะว่าเดือนนี้เธอห้ามหาเงินได้เกิน 100,000 นะเดือนนี้เธอห้ามหาเงินได้เกิน1 ล้านนะคือมันมีปะมันไม่มีเพราะว่ารายได้มันไม่มีเพดานคือยิ่งเราหาเพิ่มเราก็ยิ่งได้เพิ่มดังนั้นแทนที่เราจะเสียเวลาประหยัดอย่างเดียวทำไมเราไม่เอาเวลาที่เราคิดแต่จะประหยัดไปคิดหาเงินไปคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นทำยังไงที่จะทำให้เรามีไลฟ์สไตล์แบบที่เราฝันอย่างที่2ผู้ชายดีๆสมัยนี้หายากพิวว่ามันก็อาจจะจริงในบางแง่มุมแต่มันไม่ได้จริงเสมอไปบางทีตัวเราอาจจะยังไม่เจอคนมากพอยิ่งเราเจอคนมากขึ้นโลกเราก็จะยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นว่าเฮ้ยมันมีคนแบบนี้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 นะคือบางทีคนที่เราเจอในชีวิตประจำวันมันมีแต่คนหน้าเดิมๆสังคมเดิมๆคือพิวพูดเลยนะบนโลกเนี้ยผู้ชายดีๆคือมีเยอะมากคนที่พิวเจอในชีวิตทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายคือมีแต่ดีๆคือมีแต่น่ารักแล้วทุกคนคืออะไรรู้ไหมโสดค่ะความคิดเนี้ยมันจะทำให้เราตาบอดมันจะทำให้เราตาถั่วทำให้เรามองไม่เห็นคนดีๆเลยเพราะเรามีความเชื่อที่ว่าเอ้ยคนนู้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ดีคือเหมือนเราไปตัดสินเขาตั้งแต่เรายังไม่รู้จักเขาเลยคือมันไม่ได้นึกออกปะสิ่งสำคัญคือเราต้องเลือกให้เป็นบางครั้งสิ่งที่ดีสำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับเราไงเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเอ้ยแฟนที่ดีสำหรับเราคือเป็นแบบไหน A B C D E F G คือลิสต์ออกมาเลยว่าแฟนที่ดีสำหรับฉันคือน่ารักนิสัยดีฉลาดมีเวลาให้อะไรว่าไปคือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตแฟนที่เราต้องการในชีวิตคือเป็นแบบไหนโลกเนี้ยมันมีทั้งคนที่ดีและไม่ดีผู้ชายดีๆผู้หญิงดีๆคือมันมีเยอะมากๆดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่เลือกเป็นและตัวเราเองก็เป็นคนที่ดีมีคุณภาพคือพิวมั่นใจว่ายังไงเราก็จะต้องได้รับความรักดีๆได้เจอคนดีๆอย่างแน่นอนอย่างที่3คนรวยก็คือคนที่โกงคือคนที่โชคดีคือคนที่บ้านรวยอยู่แล้วคือพิวพูดเลยนะในบรรดาทั้งหมดทุกข้อเนี้ยคือข้อที่อันตรายที่สุดตั้งแต่เกิดมาที่พิวเคยได้ยินเพราะอะไรเพราะมันทำให้เรายอมเป็นคนจนเพราะเราไม่อยากเป็นคนที่เราไม่ชอบเราไม่อยากเป็นคนรวยที่เราเกลียด
ความเชื่อเนี้ยมันทำให้เราเกลียดคนรวยโดยที่เราไม่รู้ตัวคือถามจริงๆใครอยากจะเป็นคนขี้โกงก่อนคนรวยที่เขาชอบช่วยเหลือคนอื่นมีเยอะมากคนรวยที่เขามาจากไม่มีอะไรเลยมีเยอะมากเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้อาจจะไปดูเรื่องสงครามส่งด่วนใน Netflix มาแล้วคือเป็นแบบนั้นน่ะคือมาจากไม่มีอะไรเลยอะแต่ด้วยความขยันด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความไม่ย่อท้ออะมันทำให้เขาอะสามารถไต่เต้าขึ้นไปเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อะแล้วถ้าทุกคนอะเคยเซิร์ชใน Google อะทุกคนจะรู้เลยว่า 80% คือมาจาก self made คือมาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยคือเราอย่าเอาความเชื่ออะไรแบบเนี้ยมาฉุดรั้งเราทั้งที่มันมีตัวอย่างบนโลกของความเป็นจริงให้เราเห็นเยอะมากๆว่าคนที่เขาไม่มีอะไรเลยว่าคนที่เขามาจากศูนย์เขาสามารถเป็นคนรวยได้เขาสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้แล้วเราจะให้ความเชื่อแบบนี้มาฉุดรั้งให้เราเป็นคนจนไปเพื่ออะไรอะไม่ว่าจะคนรวยหรือคนจนเราสามารถเป็นคนที่ดีได้ความรวยความจนมันไม่สามารถบ่งบอกได้ถึงนิสัยของคนคนนั้นแต่การที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนดีหรือไม่ดีมันคือตัวตนของเขามันคือนิสัยของเขาที่เขาเป็นมาแบบนั้นแล้วคือเราจะไปมองตัวอย่างที่เราไม่อยากเป็นทำไมเราต้องเรียนรู้ตัวอย่างว่าเฮ้ยคนรวยแบบไหนที่เราชอบคนรวยที่ชอบช่วยเหลือสังคมคนรวยที่น่ารักกับคนอื่นแบบไหนที่เราชอบอย่างที่4อย่างสุดท้ายไม่มีคอนเนคชั่นทำไม่ได้หรอกไม่มีคอนเนคชั่นทำไม่ได้ชีวิตนี้ไม่ต้องมีใครทำอะไรได้ละเอาจริงๆคือพิวได้ยินบ่อยมากๆคำเนี้ยเวลาเราจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่เราชอบคิดว่าเฮ้ยไม่มีคอนเนคชั่นเฮ้ยไม่มีคอนเนคชั่นคือจะไปมีคอนเนคชั่นได้ไงคือตอนนี้เราคือใครเรายังไม่รู้เลยยังไม่มีตัวตนยังไม่มีความสามารถยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นแล้วคอนเนคชั่นมันจะมาจากไหนก่อนสิ่งที่เราควรทำและเราทำได้คือไม่ใช่ไปนั่งน้อยใจว่าเราไม่มีคอนเนคชั่นแต่คือการพัฒนาตัวเราเองให้เรากลายเป็นคนที่มีแต่คนอยากจะมาคอนเนคกับเรามันเหมือนใจเขาใจเราถ้าเราเป็นคนที่เก่งถ้าเราเป็นคนที่มีความสามารถใครๆก็อยากจะคุยกับเราใครๆก็อยากจะคอนเนคกับเราถูกปะคอนเนคชั่นมันคือการได้ผลประโยชน์ทั้งคู่ไม่มีใครเสียเปรียบใครยกตัวอย่างง่ายๆอย่างพิวอย่างเงี้ยพิวมาทำคอนเทนต์พิวก็หาข้อมูลด้วยตัวเองแล้วพิวก็ลงมือทำเลยพิวไม่ได้มานั่งรอให้ตัวเองมีคอนเนคชั่นพิวไม่ได้มานั่งรอให้คนอื่นมาสอนพิวว่าพิวต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วทุกคนจะรู้ว่าทุกอย่างมันมีทางออกหมดคือวันนี้เราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่เราลองทำไปเรื่อยๆยังไงเราก็ทำได้เราไม่ได้ต้องการคอนเนคชันเพื่อที่เราจะเริ่มต้นพอเราเก่งขึ้นพอเรามีความสามารถมากขึ้นเดี๋ยวคอนเนคชันเดี๋ยวคนเก่งๆเขาก็เข้ามาหาเราเองอย่าให้ความเชื่อผิดๆอะไรเหล่านี้มาฉุดรั้งเราไม่ให้เราทำในสิ่งที่เราอยากจะทำทุกคนต้องอย่าลืมว่าบนโลกเนี้ยทุกอย่างมันมีขาวมันก็มีดำมันมีดีมันก็มีไม่ดีดังนั้นสิ่งที่เราเลือกจะเชื่อมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆมันเหมือนเป็นเข็มทิศของชีวิตเราว่ามันจะนำทางเราไปในทิศทางไหนถ้าเราเลือกที่จะเชื่อในความเชื่อที่ดีมันก็จะพาเราไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นแต่ถ้าเราเลือกที่จะเชื่อความเชื่อที่มันฉุดรั้งเราแล้วเราจะโตยังไงมันก็ฉุดเราลงอยู่อย่างนั้นเราก็โตขึ้นไม่ได้ความเชื่อทุกความเชื่อมันส่งผลต่อชีวิตของเราทุกคนมากๆไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีแต่ความเชื่อที่ดีมันจะผลักดันเราไปข้างหน้ามันจะทำให้เรามองเห็นโอกาสมองเห็นความเป็นไปได้มันอยู่ที่เราล้วนๆว่าเราเลือกจะโฟกัสอะไรเราเลือกที่จะมองอะไรเอาจริงคนที่เขาป้อนความเชื่อผิดๆให้เราเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกเพราะว่าเขาก็โตมากับมันแล้วเขาก็ได้รับผลกระทบจากมันเหมือนกันแต่วันที่เรารู้แล้วว่าความเชื่อเราเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราอีกต่อไปแล้วพิวก็เชื่อว่าทุกคนจะเลือกความเชื่อที่จะพาทุกคนไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นก่อนจบคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะพิวก็มีการบ้านมาให้ทุกคนทำอย่างแรกให้ทุกคนเขียนความเชื่อผิดๆที่ทุกคนเคยเชื่อแต่ตอนเนี้ยไม่เชื่อแล้วอย่างที่2ให้ทุกคนเขียนความเชื่อใหม่ลงไปว่าถ้าความเชื่อนั้นทุกคนไม่เชื่อแล้วความเชื่อใหม่เนี่ยคือความเชื่ออะไรสามารถแชร์กันได้นะคะเผื่อว่าเราจะได้เห็นไอเดียของคนอื่นด้วยว่าเขามีความเชื่อแบบนี้แบบนั้นอะไรยังไงบ้างขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้พิวมากๆนะคะพิวเชื่อว่าทุกคนมีอำนาจที่จะเลือกความคิดมีอำนาจที่จะเลือกความเชื่อที่จะนำพาทุกคนไปสู่ตัวตนที่ดีขึ้นนำพาทุกคนไปสู่ตัวตนที่ประสบความสำเร็จขึ้นอย่างแน่นอนเราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย